เจ้าของลิงอุ้มเจ้าจิ๋วลิงแคระน้อยวัย3 เดือนมาที่อ่างอาบน้ำเล็กๆที่มีน้ำอุ่นเตรียมไว้เสียงอ่อนโยนมาอาบน้ำอุ่นกันนะเจ้าจิ๋วจะได้สะอาดสบายตัวเจ้าของลิงค่อยๆจุ่มเจ้าจิ๋วลงในอ่างน้ำอุ่นเจ้าจิ๋วส่งเสียงเจ้ยแจ้วอย่างมีความสุขเจ้าของลูบหัวเจ้าจิ๋วเบาๆอุ๊ยน่ารักจังเลยเจ้าของลิงสระผมให้เจ้าจิ๋วอย่างเบามือแล้วใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆเช็ดตัวให้แห้งแล้วบอกเจ้าจิ๋วว่าเสร็จแล้วนะเจ้าจิ๋วตัวหอมสะอาดแล้วเจ้าของลิงพาเจ้าจิ๋วไปที่ตู้เย็นแล้วเปิดตู้เย็นหยิบนมขวดออกมานี่นมของเจ้าจิ๋วไปนอนดูดที่เปลนะเจ้าจิ๋วรับนมขวดแล้วเดินต่อแต่ไปที่เปลนอนดูดนมอย่างมีความสุข